วัสดีครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับอีกไม่กี่วันก็จะเป็นเทศกาลปีใหม่นะครับวันนี้นะครับเราจะพาไปดูครับหิมะตกที่เมืองกาญนะครับไปกันเลยครับรอบๆนี้ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับในสถานที่เรากำลังจะพาไปดูนะครับหิมะตกที่เมืองกาญนะครับไปครับตามไปดูกันนะครับหนาวอย่างนี้นะครับใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเราจะแนะนำทำอาหารอะไรกันดีครับค่ะวันนี้นะคะเราจะยกทะเลอันดามันมาไว้ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะอากาศหนาวแบบนี้วันนี้เราจะมาแนะนำต้มยำทะเลอันดามันค่ะไปกันเลยครับไปกันเลยค่ะวัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะคะเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักชีฝรั่งซอยใบกระเพราพริกสดทุบมะนาว1ซีกค่ะเห็ด30 กรัมปูม้ากุ้งสดหมึกหอยแมลงภู่เนื้อสัตว์น้ำหนักรวมแล้ว200 กรัมค่ะเครื่องต้มยำรสแซ่บแดกสไปซี่1ซองค่ะน้ำเปล่า300มิลลิลิตรค่ะใส่น้ำเปล่าให้หมดเลยค่ะใส่พริกแกงลงไปให้หมดซองเลยค่ะใส่ข่าตะไคร้ตามด้วยใบมะกรูดลงไปเลยค่ะน้ำเดือดแล้วใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยค่ะปิดฝารอเนื้อสัตว์สุกได้เลยค่ะเนื้อสัตว์เริ่มสุกแล้วใส่เห็ดลงไปต้มเลยค่ะเนื้อสัตว์สุกแล้วเปิดฝาได้เลยค่ะขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกระเพราใส่ผักชีฝรั่งซอยพริกสดทุบค่ะปิดเตาได้เลยค่ะสุดท้ายบีบมะนาวซีกสุดท้ายลงไปเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบทานเปรี้ยวมากๆแนะนำให้ลองชิมรสชาติก่อนค่อยบีบมะนาวเพิ่มอีกนะคะต้มยำทะเลอันดามันน้ำใสพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเห็นไหมครับทำง่ายและไม่ยุ่งยากนะครับอย่าลืมนะคะทำตามคลิปวิดีโอชั่งน้ำหนักตรงปริมาณให้เท่ากับที่เราทำเลยค่ะจะได้รสชาติที่อร่อยเข้มข้นถึงเครื่องแน่นอนค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ